สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปตรวจฮอร์โมนนะคะการใช้ฮอร์โมนว่าปกติเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยถูกต้องไหมกังวลในเรื่องของความจำทุกคนคือเรามีปัญหาในเรื่องของความจำตั้งแต่ป.ตรีอยู่แล้วและความเข้มข้นมันเนี่ยมากกว่าฮอร์โมนที่ควรจะใช้เนี่ย6 เท่าถ้าใช้ระยะยาวอาจจะเกิดที่เรากลัวกันนะครับเช่นเลือดอุดตันตัวเอสโตรเจนก็เกี่ยวข้องกับสมองนะความจำนะเป็นอาการข้างเคียงพูดเก่งมากคือแบบคุณหมอแนะนำดีหรอ น้อยมากแกน้อยจนแบบหมอก็ตกใจเราก็ตกใจนะไม่ใช่แล้วดิฉันให้ข้อมูลทุกคนผิดก็ระหว่างที่รอรถนะคะก็มาเมาส์กันก่อนก็คือเราจะไปโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ก็แถวลาดพร้าวปะไม่แน่ใจน่าจะเป็นเส้นนั้นรามอินทราลาดพร้าวหรือเปล่านะคะก็คือเราจะไปตรวจฮอร์โมนนะคะกับคุณหมออธิวุฒินะคะคุณหมอท่านนี้คือคุณหมอหลินแนะนำเรามาอีกทีนึงคุณหมออธิวุฒิเนี่ยจะประจำอยู่2ที่ก็คือธรรมศาสตร์เนาะแล้วก็โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ซึ่งพญาไทนวมินทร์ก็ถือว่าใกล้กับเราที่สุดนะคะใกล้กว่าธรรมศาสตร์ก็เลยเลือกตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดนะคะว่าทำไมถึงต้องเป็นหมอท่านนี้มีปัญหายังไงมีอะไรยังไงเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะจ๊ะทุกคนเพื่อความปลอดภัย ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวเข้าไปข้างในก่อนนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่ายวิดีโอได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายแต่ถ้าถ่ายไม่ได้ผิดกฎอะไรของโรงพยาบาลก็จะไม่ถ่ายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณหมอก่อนเนาะทุกคนเมื่อกี้ขออนุญาตคุณหมอแล้วนะคะก็คืออัดวิดีโอได้เดี๋ยววันนี้เราก็จะปรึกษาแล้วก็ให้คุณหมอให้คำปรึกษาเนาะดีใจมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับหมอชื่อหมออธิวุฒินะครับเรียกว่าหมอเอก็ได้นะครับถ้าเอาเต็มคือยศเป็นรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์อธิวุฒิสมุทรมากนะครับหมอเป็นอาจารย์เรื่องของเวชศาสตร์ทางเพศนะครับอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และที่นี่คือโรงพยาบาลอะไรเอ่ยพญาไทนวมินทร์พญาไทนวมินทร์นะครับเรามีศูนย์สุขภาพเพศนะครับมาที่ศูนย์สุขภาพเพศแสดงว่าน้องสาวแบงค์มาหาเรามาปรึกษาในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนในเรื่องของเพศค่ะนะครับแสดงว่าถ้ามีปัญหานะครับอย่าลืมมาพบแพทย์นะครับมาปรึกษาดีที่สุดนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งสามารถมาพูดคุยกันได้นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่าอายอะไรถูกไหมครับเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยแล้วคุณหมอคือในเรื่องของที่คุณหมอรับปรึกษาเนี่ยค่ะคือไม่ว่าจะเป็น transgender ทุกเพศคือมาได้หมดเลยใช่ไหมคะใช่ครับเลยสงสัยใช่ไหมครับว่าคำว่าหมอเวชศาสตร์ทางเพศคืออะไรสมัยก่อนมันไม่มีเนาะจริงๆหมอก็เป็นหมอสูตินรีแพทย์ด้วยนะครับคือเป็นหมอสูมาก่อนแล้วหมอเรียนต่อเพิ่มเติมอีก3 ปีนะครับที่อเมริกาเป็นปริญญาเอกนะครับพอจบมาปุ๊บก็เลยเป็นแพทย์ซึ่งเรียกว่าเวชศาสตร์ทางเพศนะครับเอาง่ายๆคือเหมือนแพทย์ทางเพศก็ได้นะครับในปัญหาทางเพศทุกรูปแบบครับอย่างเช่นคุณผู้ชายเองมีปัญหาอย่างเช่นอวัยวะเพศไม่แข็งตัวนกเขาไม่คันนะครับบางคนหลังเร็วนะครับคุณผู้หญิงมีปัญหาเช่นบางคนเป็นปัญหาเช่นไม่เสร็จหรืออารมณ์ทางเพศไม่มีนะครับหรือปัญหาครอบครัวนะครับก็มาปรึกษาได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของคนข้ามเพศนะครับเป็นเรื่องหลักในปัจจุบันเลยซึ่งเราดูแลให้แบบองค์รวมแล้วก็ดูแลตั้งแต่ก่อนแล้วขณะแล้วก็หลังจากการเปลี่ยนเพศด้วยนะครับเอาง่ายเหมือนที่เป็นผ่านมานะครับคนข้ามเพศอย่างเช่นผู้หญิงข้ามเพศนะฮะอาจจะไม่มีที่ว่าจะไปหาคุณหมอที่ไหนใช่ใช่ค่ะนะเอาเหมือนกับกรณีพูดว่าสมมติตอนนี้มีประเภทแล้วเกิดมีปัญหาในอนาคตจะไปหาหมอคนไหนดีเคยคิดไหมใช่ใช่กังวลใจจังเลยคือจะไปสติก็ไม่ได้จะไปทางต่อมท่อหรือเปล่าหรือยังไงไปหาสูติสมมติเอาง่ายเลยตกขาวเนี่ยผู้หญิงมีทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเพศกำเนิดหรือผู้หญิงข้ามเพศก็ต้องตกขาวถ้าไปหาหลักคือสูตินรีแพทย์ถูกไหมครับแต่สูตินรีแพทย์เองหมอเองก็เป็นหมอสูเหมือนกันแต่ตอนเรียนสูเนี่ยเราเรียนเฉพาะตกขาวของผู้หญิงเพศกำเนิดถูกไหมครับหมอสูไม่เคยถูกเรียนเรื่องของตกขาวของผู้หญิงข้ามเพศตรวจไม่เป็นถูกไหมครับขณะเดียวกันถ้าจะไปหาคุณหมอที่ผ่าตัดให้คุณหมอก็บอกผ่าตัดเสร็จแล้วมาดูให้ไหมไม่ดูถูกไหมเป็นต้นหลักการคือเหมือนไม่มีเจ้าภาพในการช่วยดูแลให้นะแม้กระทั่งเรื่องของการให้ฮอร์โมนเหมือนกันนะครับเพราะเราก็ต้องดูแลกันไป
ตลอดชีวิตจะได้แข็งแรงกันเนาะอันตรงนี้นะครับมีปัญหาก็มาปรึกษาได้เลยครับได้ค่ะโดยวันนี้นะคะเราก็จะมาปรึกษาในเรื่องของหัวข้อในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนว่าปกติเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยถูกต้องไหมแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมเพราะว่าวันนี้ที่กังวลในเรื่องของความจำทุกคนคือเรามีปัญหาในเรื่องของความจำตั้งแต่ป.ตรีอยู่แล้วว่าแบบเราแบบไม่เฟรชเลยแล้วก็ไม่ค่อยไว้คือแบบอ่านหนังสือแบบมากกว่าคนอื่นแต่จำอะไรไม่ค่อยได้เลยพอทีนี้เราไปเรียนเรื่องไลฟ์สไตล์ฮอร์โมนเพศนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่งผลในเรื่องของสมองด้วยพวกเบรนพวกสมองด้วยก็เลยอยากให้คุณหมอเนี่ยแนะนำว่าที่ใช้อยู่ถูกต้องไหมอย่างเช่นเมื่อกี้เราก็มีการคุยกันนิดนึงแล้วแหละว่าหนูใช้ในเรื่องของเอสโตรเจนนะคะแบบทา2 ไม้บรรทัดเดี๋ยวให้คุณหมอพูดเลยก็ได้ว่าต้องใช้ยังไงแล้วต้องตรวจยังไงอย่างเงี้ยค่ะแนะนำได้เลยสำหรับคนที่แบบข้ามเพศสำหรับคนที่ยังไม่ได้แปลงด้วยก็ได้ค่ะฝากข้อมูลว่าอันไหนควรใช้ให้ถูกต้องและควรดูแลตัวเองยังไงอย่างเงี้ยค่ะได้ครับวันนี้ที่พูดไปเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับน้องซันแมนเป็นหลักก็คือคุณผ่าตัดเปลี่ยนเพศแล้วนี่คำพูดนี้หมอเปลี่ยนแล้วนะเราใช้ว่าผ่าตัดเปลี่ยนเพศด้วยนะอัปเดตใหม่เอี่ยมเลยนะครับไม่ใช่ว่าผ่าตัดแปลงเพศนะครับเพราะเรามองว่าแปลงเนี่ยไม่ใช่แค่ดัดแปลงแต่เราเปลี่ยนในเพศที่เราต้องการนะครับเพราะเป็นการยืนยันอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับเพราะเราถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เรามีสิทธิที่จะเปลี่ยนเพศที่เราต้องการได้นะครับแต่ทีนี้พูดตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดก่อนผ่าตัดกับหลังผ่าตัดเนี่ยจะให้ไม่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ผ่าตัดอย่าเพิ่งทำแบบนี้เพราะคนจะแบบคนละแบบกันนะเพราะอย่างน้องซาแมงผ่าตัดไปแล้วนะครับเอาง่ายๆคือจะไม่มีต่อมเพศของเพศกำเนิดนั่นคืออันทัดนั่นเองนะฮะก็คือไม่ได้มีการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนั่นทำให้ไม่ต้องกินยาต้านนะแอนโดรเจนแต่ก่อนกินแอนตี้แอนโดรเจนนะบางคนต้องกินนะเช่นแอนโดรเคิร์นเนี่ยนะครับบางคนต้องกินตอนนี้ไม่ต้องทานละนะครับอันที่2ตัวฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนเนี่ยก็ปริมาณอาจจะใช้ลดลงได้ด้วยนะครับแต่เน้นนะครับหลายท่านเนี่ยไม่ได้ใช้คือผ่าตัดไปแล้วคิดว่าสวยคือสวยแล้วไงคือพันดีแล้วสวยแล้วที่สำคัญคือเป็นผู้หญิงแล้วนะครับโอ้ไม่ต้องใช้หรอกจริงๆฮอร์โมนเพศเนี่ยเหมือนระยะสั้นเราเห็นว่าเราสวยแล้วแต่ระยะยาวเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นผลจริงๆมีผลระยะยาวนะครับน้องสาวแบบรู้ไหมครับก็คือว่าเราจะเป็นการช่วยป้องกันเรื่องอื่นๆด้วย เช่นเรื่องกระดูกพรุนนะครับเรื่องหัวใจนะครับและเรื่องความจำฉะนั้นเนี่ยการใช้ฮอร์โมนต้องใช้ตลอดเลยนะครับจนเราอายุมากๆเลยเอาง่ายๆอย่างน้อยที่สุดนะครับอายุประมาณ 50-60 ปีเมื่อเราเข้าสู่วัยทองตามธรรมชาติก็คือไม่ว่าผู้หญิงเพศกำเนิดหรือผู้ชายเพศกำเนิดก็มีวัยทองได้ถ้าเป็นธรรมชาติก็ไม่เป็นไรถูกไหมครับถ้าเกิดตอนนี้เรายังเป็นวัยทองไม่ได้นะเพราะเรายังอายุน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ฮอร์โมนเนี่ยถูกต้องนะครับฮอร์โมนเนี่ยก็มีหลายแบบนะถ้าแบบกินนะแบบทาแบบฉีดจริงๆรูปแบบไหนใช้ได้หมดเลยแต่ขอให้เลือกให้ถูกต้องนะครับบางอย่างที่บอกไม่สนับสนุนเลยนะครับก็คือการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดอันนี้เนี่ยไม่สนับสนุนเลยไม่ว่าจะเป็นกินกันเยอะมากอยากให้คุณหมอย้ำอีกรอบนึงเพราะว่าหนูแบบพยายามบอกทุกคนว่าคุณหมอไม่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นก่อนเปลี่ยนเพศหรือหลังเปลี่ยนเพศนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์มากจริงๆหลายๆอย่างก็สังเคราะห์ทั้งนั้นเลยแต่ที่สังเคราะห์มากเราเรียกว่าเอทิลิลเอสตราเดอลและความเข้มข้นมันเนี่ยมากกว่าฮอร์โมนที่ควรจะใช้เนี่ย6 เท่าถ้าใช้ระยะยาวอาจจะเกิดที่เรากลัวกันนะครับเช่นเรื่องเลือดอุดตันแม้ที่ไปบอกว่าโอ้กลัวฉีดวัคซีนแล้วเกิดปัญหาถ้าเกิดตัวนี้มันมีผลได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้นด้วยแต่บางทีเราใช้กันต่อกันนะครับแล้วจะสวยเร็วคิดอย่างนี้ถ้าบอกเห็นบางคนเห็นหน้าตกใจมากเลยเช่นผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยไปถามรุ่นพี่บอกใช้เลยดีมากนะสวยแล้วพอใช้มาเห็นหมอมาดูตัวฮอร์โมนอ่านไม่ออกเพราะว่าตัวหนังสือเป็นภาษาจีนซื้อจากประเทศอื่นอย่างเงี้ยคือเน้นว่าสวยเท่านั้นนะครับเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับที่เหลือฮอร์โมนอื่นเช่นบางอันที่เป็นฮอร์โมนกลุ่มที่แบบบางคนอยากใช้ไบโออิเดนติคอลมากๆฮอร์โมนจากพืชมากๆเงี้ยการวัดระดับฮอร์โมนในเลือดก็จะยากมากนั้นใช้ฮอร์โมนปัจจุบันซึ่งเรามีการใช้นะครับในกลุ่มของพวกเราดีกว่าก็จะมีในเรื่องของอย่างเช่นนะครับที่น้องสารแดงใช้อยู่ก็คือตัวเอสโตรเจลนะครับตัวทาอันนี้ใช้ได้เหมือนกันครับข้อดีคือถ้าเป็นกลุ่มทาเนี่ยจะไม่ผ่านตับก็คือไม่มีปัญหาเรื่องการใช่ครับก็จะดีตรงนี้นะฮะและส่วนปริมาณในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเช่นนี่เราใช้เป็นไม้บรรทัดเนาะคือเป็นการเหมือนบีบยาสีฟันนะครับประมาณ2 บรรทัดต่อวันหมอประเมินว่าน่าจะพอดีแต่จะพอดีจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะรู้จากการเจาะอะไรเจาะเลือด เจาะเลือดนะครับเราจะดูผลว่าพอดีหรือเปล่าฉะนั้นการตรวจติดตามมีความสำคัญนะครับก็มาหาหมอที่นี่ก็ได้หรืออาจจะหมอท่านอื่นก็ได้นะครับเพื่อตรวจติดตามระดับค่าฮอร์โมนในเลือดนะครับว่าเหมาะสมหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นค่าเอสตราเดออลนะครับหรือฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยควรจะมา100 ถึง 200 พิโคกรัมนะครับซึ่งก็น่าจะประมาณนั้นถ้าเอามาต่ำหรือเยอะเกินไปจะได้ปรับเพิ่มหรือปรับลดให้เหมาะสมนะครับตรงนี้เองตัวเอสโตรเจนก็เกี่ยวข้องกับสมองนะความจำนะจริงๆผู้หญิงความจำดีนะบางทีเราคิดว่าเทคฮอร์โมนแล้วเราเคยเรียนว่าจังเลยนะจริงๆนะมันไม่ได้หรือความจำเสียหรือว่าเป็นความจำเสื่อมนะจากฮอร์โมนนะมันแค่เก็บความมึนงงเพราะบางทีเหมือนเรากินยาอะไรต่างๆแล้วก็มึนงงได้ถูกไหมครับเป็นอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ แต่ไม่ได้ว่าตัวฮอร์โมนมันทำให้เราเป็นความจำเสื่อมนะครับถ้าจริงๆถ้ามึนงงแก้ไขด้วยการ1นะพักผ่อนให้เพียงพอนอนสำคัญมากเลยเพราะตอนคืนถ้านอนเร็วกลางคืนสัก4 ทุ่มเนี่ยมันจะมีเรื่องของโกรทฮอร์โมนที่หลั่งออกมานะฮะตื่นมาจะสดชื่นและความจำดีนะครับแล้วก็รวมทั้งกลุ่มพวกเมลาโทนินด้วยนะครับที่ดีขึ้นนะพักผ่อนสำคัญมากๆเลยครับควรนอนให้เร็วสัก4 ทุ่มแบบนอนเลยหรือไม่เกิน5 ทุ่มนะครับแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอส่วนเรื่องอาหารบำรุงต่างๆเนี่ยเช่นพวกโฟลิกแอซิดหรือโฟเลตเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของความจำและสมองได้ด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะช่วยฝากไปดูแลตัวเองตรงนี้ได้นะครับทีนี้ในบางครั้งเนี่ยอาจต้องดูฮอร์โมนอื่นๆด้วยนะเช่นพอดีวันนี้น้องสาวแม่ถามว่าจะดูเรื่องโปรเจสเตอโรนด้วยไหมและเทสโทสเตอโรนด้วยนะโปรเจสเตอโรนเนี่ยไม่จำเป็นมากนะฮะในผู้หญิงเพศกำเนิดเนี่ยมีทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนแต่โปรเจสเตอโรนของผู้หญิงเพศกำเนิดก็ใช้เพื่ออย่างอื่นนะเช่นกรณีวงจรการตกไข่ต่างๆเน้นว่ากรณีจะมีลูกแต่กรณีแบบนี้เนี่ยบางทีเราเสริมเหมือนกันนะเพื่อบางคนเพิ่มผิวพรรณเพิ่มเรื่องเต้านมแต่ถ้าเกิดทุกอย่างดีหมดแล้วเนี่ยเราเน้นหลักๆคือเอสโตรเจนนะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าจะไม่ต้องเจาะก็ได้จะได้ประหยัดตังค์แต่ถ้าเกิดอยากรู้เราเจาะเอาไว้เป็นพื้นฐานนิดนึงนะครับแต่ตัวหนึ่งนะครับคือเทสโทสเตอโรนใช่อันนี้คือแบบทุกคนแบบเหมือนสาวประเภท 2ชอบคิดว่าห้ามมีฮอร์โมนเพศชายไม่ใช่เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายเรื่องของฮอร์โมนเพศชายให้ฟังถูกต้องครับเพราะจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเพศกำเนิดผู้หญิงข้ามเพศผู้ชายเพศกำเนิดหรือผู้ชายข้ามเพศจะมีเทสโทสเตอโรนทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าผู้หญิงเพศกำเนิดเองเนี่ยเขาจะมีประมาณต่ำๆถูกไหมครับแต่ถ้าไม่มีเลยนะเขาก็จะขาดหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับเช่นเรื่องของอารมณ์ทางเพศก็จะหายไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนผู้หญิงข้ามเพศนะครับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยนะถ้าผ่าตัดไปแล้วมันหายไปหมดถูกไหมครับจริงๆเนี่ยอาจจะยังพอมีการสร้างต่างๆเกิดขึ้นได้เพราะแหล่งสร้างมันมีจากแหล่งอื่นได้ด้วยเช่นต่อมหมวกไตมันมีการ conversion หรือมีการปรับฮอร์โมนมันมีการสลับไปสลับมาได้นะเช่นเรารู้ว่าบางทีตัวสังกะสีมันเป็นตัวช่วยในการปรับเปลี่ยนการ conversion เรื่องของฮอร์โมนได้นั้นการเจาะดูก็เป็นการช่วยนะครับถ้าเกิดกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเจาะแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคือเป็นเลเวลของผู้หญิงที่ควรจะมีเทสโทสเตอโรนประมาณต่ำๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจะได้ดีทั้งเรื่องของอารมณ์ทางเพศเรื่องความจำเรื่องผิวพรรณให้มันเหมาะสมนะครับบางทีเราอาจจะมีการถ้ามีปัญหาบางทีเราจะปรับให้นะครับในประมาณที่เหมาะสมกับทุกๆรูปแบบของฮอร์โมนครับคือในเรื่องของอายุไขค่ะมันส่งผลกับพวกเรามากน้อยแค่ไหนในการใช้ฮอร์โมนเนี่ยค่ะคือถ้าเกิดอายุของหนูเองใช่ไหมใช่ใช่ค่ะคือถ้าเกิดกรณีมันเป็นผลระยะยาวนะครับตอนนี้อายุน้อยๆเนี่ยเราค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆระยะยาวเนี่ยมันจะเห็นผลระยะยาวนะครับยังไงก็ต้องใช้ตลอดไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอนาคตจะเกิดกระดูกผุกระดูกพรุนนะครับเพียงว่าตอนนี้อาจจะไม่จะเป็นต้องขนาดตรวจมวลกระดูกก็ได้เพื่ออายุน้อยๆอยู่อนาคตก็คือคงต้องมีการถูกตรวจเหมือนกันนะครับเห็นว่ามีความรู้ดีๆเหล่านี้นะครับน้องสักแบงก์ก็รู้ด้วยนะครับแสดงว่าเรามีอะไรนะครับมีการเรียนการสอนหรือเปล่าใช่เดี๋ยวให้คุณหมอฝากการเรียนการสอนฝากไว้นะครับอันนี้ที่กล้าฝากในนี้เพราะมันเป็นเราเรียกเป็น non profit ก็คือไม่ได้หวังผลกำไรนะครับเพียงแต่ว่าแน่ๆคือมีค่าลงทะเบียนมีเนื่องจากว่ามันเป็นเราต้องมีการจัดการในการสอนใช่แล้วต้องมีแพทย์หลายๆท่านมีมาสอนใช่มีค่าวิทยากรมีสถานที่อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเรามีหลักสูตรซึ่งให้ประกาศนียบัตรเรียกว่าดิโพลมานะครับมี2หลักสูตรด้วยกันนะครับอันที่1คือ clinical sexology ก็คือประกาศนียบัตรเพศวิทยาคลินิก
ทุกท่านเรียนได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์ อย่างหนูก็เรียนได้เช่นอย่างหนูก็เรียนได้สนใจจะเรียนละ ใช่อยากเรียนมากเมื่อกี้นั่งคุยกันแบบอยากเรียนมากอยากให้คุณหมอได้ฝากไว้ให้หน่อยอีกส่วนหนึ่งก็คือเวชศาสตร์ทางเพศนี่คือคุณหมอนะครับควรจะมาเรียนเพื่อไปรักษาได้ทีนี้นะครับ2 หลักสูตรเนี่ยอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับถ้าเกิดทุกท่านสนใจนะครับก็ทักทางเดี๋ยวหนูให้คอนแทคแปะไว้เลยดีกว่าได้เลยครับได้ไงก็สามารถทักมาได้นะครับโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะไปบอกค่าใช้จ่ายต่างๆอยู่บนรถเนาะเอาจริงๆตกใจมากไม่คิดว่าคุณหมอจะแบบพูดเก่งมากคือแบบคุณหมอแนะนำดีแล้วก็คุณหมอคือเขาเรียนในเรื่องของเพศมาจริงๆแล้วเขาใช้คำพูดกับเราแล้วเรารู้สึกแบบเป็นเซฟโซนอะแกรู้สึกปลอดภัยปะรู้สึกปลอดภัยรู้สึกไม่โดนเหยียดคือดีคือคุณหมอจะประจำอยู่ที่2 ที่นะคะก็คือธรรมศาสตร์กับเกษตรพญาไทเกษตรนวมินทร์เนาะแต่ว่าถ้าใครสะดวกไปที่ธรรมศาสตร์ก็ไปได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะแปะนะคะคอนแทคกับคุณหมอให้นะคะก็คือคุณหมอก็มีไลน์อยู่นะคะ ID ไลน์เดี๋ยวเวลาเผื่อคุณหมอเขามีตัวช่องทางอื่นหรือว่าประจำที่โรงพยาบาลอื่นจะได้รู้กันเนาะสำหรับวันนี้ค่าใช้จ่ายนะคะในการตรวจฮอร์โมนโรงพยาบาลเอกชนก็จะราคานิดนึงแหละแต่มันก็เป็นราคาที่เท่าๆกันนะคะแต่ตรวจฮอร์โมนเราแนะนำว่าอย่างเช่นคลิปนี้อย่างที่เราบอกนะคะก็จะมีในหลายคลินิกเลยนะคะที่เขามีแบบรองรับออกมาตรวจฟรีก็มีโรงพยาบาลรัฐบางที่ที่เขามีหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรวจฟรีก็มีนะคะที่เราไปตรวจประจำนะคะแล้วก็ตรวจฟรีเนาะก็คือแทงเจอรีนก็สามารถไปตรวจกันได้นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 3,590 นะคะก็คือเราตรวจฮอร์โมน3 ตัวราคาก็เลยแรงนิดนึงนะคะค่าตรวจฮอร์โมนก็อยู่ที่ประมาณ 2,800 มีค่าบริการนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ค่าคุณหมอด้วยนะคะอันนี้ก็จะราคาประมาณนี้นะคะเป็นปกติเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะประหยัดงบนะคะอยากจะตรวจแบบประหยัดงบเท่าที่เราเคยตรวจฟรีมาคือแทงเจอรีนแต่แทงเจอรีนเนี่ยเหมือนจะตรวจแค่ตัวเอสตาเดออลนะคะหรือ E2 นะคะแต่ว่าอย่างเช่นพวกโปรเจสเตอโรนเทสโทสเตอโรนเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าที่นั่นอะแบบเขียนราคาไว้ยังไงอันนี้ก็ต้องติดตามที่เพจนี้นะคะเป็นเพจของแทงเจอรีนแล้วก็ยังมีนะคะหน่วยงานอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาคมฟ้าสีรุ้ง M-Passเชียงใหม่ก็มีขอนแก่นก็มีแต่ไม่แน่ใจว่าใช้เป็นชื่ออะไรนะภูเก็ตชลบุรีพัทยาอะไรเงี้ยมีลองไปศึกษากันดูได้นะจ๊ะคือเราไม่รู้เหมือนกันคือ FC เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหาอะไรคือขออนุญาตบ่นคือมันหาได้นะในอินเทอร์เน็ตมันมีข้อมูลเลยแต่เราเข้าใจแหละว่ามันอาจจะหายากถ้าไม่ชินเราก็จะหามาแปะให้ก็แล้วกันนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเราอุตส่าห์แบบคือเราอุตส่าห์ตั้งใจที่จะทำคลิปออกมาเพื่อที่จะแบ่งปันข้อมูลสำหรับทุกคนแล้วก็อาหารเสริมที่ได้ช่วยในเรื่องของความจำนะคะที่เรากินก็จะมีพรหมิเนี่ยต้องกินติดต่อกันประมาณ6 เดือนนะคะถึงจะเห็นผลแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้จะไม่มีขายในไทยแต่ว่าก็สามารถพีเข้ามาได้นะคะเขาเรียกว่าเป็นสารพิกมิโนโรน100 มิลลิกรัมอันนี้กินอยู่ที่3 เดือนจะเห็นผลเร็วกว่านะคะใครที่มีปัญหาความจำก็ลองกินง่ายๆก่อนเลยก็คือพวกโฟลิกโฟเลตซื้อได้ตามร้านขายยาปรึกษาเภสัชกรก่อนกินก็ได้นะคะเภสัชกรก็มีความรู้เป๊ะปังนะคะแล้วก็ตัวในเรื่องของพรหมิร้านขายยาแถวบ้านเราก็มีเนาะประเทศเราก็มีนะคะแต่ถ้าพิกมิโนโรนก็ต้องดูต่างประเทศนิดนึงมาอัปเดตกันหน่อยนะคะทุกคนหลังจากที่เราไปตรวจฮอร์โมนเรียบร้อยแล้วนะคะผลค่าฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนเพศหญิงต่ำมากนะคะโดยที่ปกตินะคะควรที่จะอยู่ที่100 ถึง 200 พิโคกรัมต่อมิลลิลิตรนะคะซึ่งเราได้อยู่5น้อยมากแกน้อยจนแบบหมอก็ตกใจเราก็ตกใจนะคุณหมอก็เลยถามเราต่อนะคะว่า1 หลอดเนี่ยใช้ทั้งหมดกี่วันถึงจะหมดนะคะเราก็บอกว่า1 หลอดของเราเนี่ยคือแบบนานมากๆเลยค่ะคุณหมอคือกว่าจะหมดแบบเดือน2 เดือนเลย3 เดือนเลยบางครั้งคุณหมอบอกไม่ใช่แล้วมันต้องมีอะไรผิดปกติคือคุณหมอก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม1 หลอดของฉันใช้ได้นานขนาดนั้นเพราะว่าปกติแล้วนะคะถ้าใช้1 ไม้บรรทัดเนี่ยจะใช้ได้อยู่ประมาณที่31 ครั้ง30 ถึง 31 ครั้งก็แสดงว่าถ้าสตางค์แบงค์โดยปกติแล้วใช้อยู่2 ไม้บรรทัดมันก็ต้องหาร2ลงใช่ไหมคะจะเหลืออยู่ที่1 หลอดใช้ได้ประมาณ15 วันคุณหมอก็เลยเหมือนจะมีอะไรผิดปกตินะนี่ก็เลยบอกว่าแต่หนูก็ใช้แบบนี้นะทำได้ให้คุณหมอดูหนูก็ใช้แล้วก็
เกลียดเสมอเลยนะคุณหมอก็เลยโทรหานะคะเซลล์ขายยานะคะที่เจ้าหน้าที่นะคะก็เลยแนะนำนะคะวิธี how to ใช้อย่างถูกต้องนะคะ how to ที่ถูกต้องแบบถูกต้องจริงๆนะคะทุกคนคือถ้าสมมติเราได้ยามาแล้วนะคะตอนที่เราจะเปิดมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมเข็มอยู่ด้านบนฝานะคะเรากดลงไปให้สนิทแล้วหมุนนะคะเพื่อที่จะให้มันเป็นรูกวงๆแบบนี้กลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็วิธีใช้นะคะคือเขาจะมีไม้บรรทัดอันนี้มาใช่ไหมแล้วก็ให้บีบนะคะเป็นคล้ายๆยาสีฟันเลยค่ะทุกคนบีบมาแบบนี้ฟืบแบบนี้ให้ได้กับร่องแค่ไม้บรรทัดนะคะเราที่ผ่านมา3 ปีดิฉันใช้ฮอร์โมนผิดว่าแล้วก็แบบฮอร์โมนทำไมไม่ถึงบางครั้งก็ถึงเดี๋ยวก็ไม่ถึงแต่ว่า 2-3 ปีประมาณ2 ปีที่ผ่านมาฮอร์โมนไม่เคยถึงเลยอยู่ที่แบบมากสุดคือ80แล้วก็จะอยู่50 25อะไรอย่างเงี้ยตลอดสรุปนะคะดิฉันให้ข้อมูลทุกคนผิดแล้วดิฉันเองก็ใช้ผิดเช่นกันเป็นระยะเวลา3 ปีตอนที่รู้ตอนนั้นนะคะคือหน้าชามากหน้าแบบชิบหายกูให้ข้อมูลผิดคือแบบเราพยายามที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับทุกคนเนาะเราแบบขอประทานอภัยนะคะตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดจริงๆคือมันผิดจากการที่เราเข้าใจสารผิดแล้วเราก็ใช้ฮอร์โมนผิดด้วยนะคะคือเราแบบพยายามอ่านเว็บที่เขาขายแล้วก็บอกคุณหมอคือแต่คุณหมอเขาก็ไม่ได้สาธิตให้ดูเนาะเขาก็บอกว่าใช้1 ไม้บรรทัดปาดให้เรียบอะไรประมาณนี้เราก็แบบเหมือนหรือเราแบบรับสารมาผิดจากใครหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็เอาเป็นว่านะคะทุกคนเราขออภัยจริงๆนะคะขออภัยทุกอย่างเลยคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าคนที่ใช้ฮอร์โมนเรารู้สึกผิดมากๆนะคะแล้วก็หลังจากวันนั้นมาเราก็ใช้อย่างถูกต้องนะคะก็อย่าลืมนะคะ how to แรกคือเจาะรูให้เป็นรูกวงโบสุดนะคะหมุนเนาะแล้วก็เวลาใช้นะคะให้บีบเหมือนยาสีฟันเลย1 ไม้บรรทัดทา2 ไม้บรรทัดทานะคะโดยที่เราปรึกษากับคุณหมอนะคะคุณหมอแนะนำว่าให้เราใช้3 ไม้บรรทัดก่อนช่วงนี้นะคะก็คือเพราะว่าฮอร์โมนเราต่ำจริงๆเหลือแค่5เอาเป็นว่านะคะทุกคนก็คือต้องตรวจฮอร์โมนก่อนที่จะใช้นะคะเพื่อที่จะดูเลเวลหรือว่าระดับฮอร์โมนในร่างกายนะคะว่าเราเนี่ยมีฮอร์โมนเพศชายเท่าไหร่ผู้หญิงเท่าไหร่ฮอร์โมนเพศหญิงเท่าไหร่นะคะคุณหมอเขาจะได้เมเนจหรือว่าแบบกำหนดฮอร์โมนที่เราจะใช้ต่อวันเนี่ยควรปริมาณเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยร่างกายของฮอร์โมนมันไม่เท่ากันนะคะมันต้องไปตรวจจริงๆนะคะเพื่อความปลอดภัยในระยะยาวด้วยนะคะทั้งสั้นและยาวเลยเพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยเพศหญิงนะคะถ้าใช้มากเกินไปก็ไม่ดีถ้าใช้น้อยเกินไปก็เสี่ยงกระดูกพรุนอีกนะคะอันนี้ก็คือต้องไปปรึกษาแพทย์จริงๆนะคะถ้าใช้มากเกินไปก็เสี่ยงในเรื่องของพวกไขมันโรคต่างๆตามมาได้นะมันมีพวกโรคริ่มเลือดมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตรวจสุขภาพนะคะตรวจฮอร์โมนก่อนที่จะใช้เถอะนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะคือไม่ได้มีสปอนเซอร์เลยทุกอย่างแบบเสียค่าใช้จ่ายเองนะคะเพื่อที่จะเอาความรู้นะคะมามอบให้ทุกคนเนาะแล้วก็คลิปฮอร์โมนเนี่ยดูได้ทั้งคลิปนี้แล้วก็นี้นะคะทุกคนดูได้เหมือนเดิมนะคะอันนั้นก็คือข้อมูลที่ถูกต้องแต่ว่าเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องของที่เราแนะนำว่าการใช้นะคะเราให้ข้อมูลผิดก็แนะนำว่าอัปเดตนะปัจจุบันนี้ก็คือใช้แบบนี้นะคะเราเข้าใจผิดจริงๆนะคะขอโทษอีก1 รอบนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ